ตอนนี้เราก็มาลองดูความแรงแล้วก็การยิงกันเลยนะครับดู3โหมดนะครับได้แก่โหมดเซมิคือยิงทีละนัดนะครับจะเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับส่วนปรับลงมาก็จะเป็นโหมดออโต้นะครับยิงรัวตัวแดงๆนี้จะเป็นโหมดเซฟนะครับแต่เราจะยิงเซมินะครับซึ่งยิงมันกว่าโอเคใช่เซฟคือเรายิงไม่ได้กันเด็กด้วยไม่โดนนะครับไม่โดนแล้วโอ้โหนะครับสุดยอดมากเลยเอายิงอีกหน่อยครับยิงโชว์อีกหน่อยครับโอ้นี่โหมดออโต้นะครับยิงนัวโหมดออโต้ครับโอ้โหดเกินหมดลูกโอ้โหโอเคนะครับผมก็การจบรีวิวแล้วก็ในการใช้ปืนนะครับก็ระมัดระวังสำหรับใครที่สนใจปืนบีบีกันนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้าน M4 บีบีกันลำปางนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับและ Facebook ติดต่อ Line แอดนะครับส่วนใครที่อยากเล่นจริงๆนะครับก็ถ้าเป็นเด็กต่ำกว่า18นะครับก็ควรให้มีผู้ปกครองแนะนำนะครับมีใบอนุญาตไหมครับนี่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตนะครับเพราะมันไม่ใช่ปืนจริงนะครับถ้าอยากพกพานี่ครับสามารถแยกส่วนเป็น2ส่วนนี้ให้ปืนอยู่ในสถานะไม่พร้อมยิงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอมเมนต์อะไรด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปโอเคครับผมขอบคุณครับ